คุณรู้ไหมคะว่าเพลงลูกเสือที่เราเต้นกันสนุกๆในวัยเด็กซ่อนประวัติศาสตร์และวรรณกรรมระดับโลกเอาไว้คะใจที่ร้องว่าเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ข้าแช่คานข้าแช่คานเพลงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะคุณพี่นี่ปี 2026 แล้วนะคะเพลงนี้ผ่านมานานมากเลยนะ อ้าวก็มันคิดถึงนี่นาสมัยประถมนี่คือเพลงวันลูกเสือเลยนะใครไม่เคยเต้นท่านี้ถือว่าพลาดมากเลยครับใช่ค่ะใครๆก็เคยเต้นกัน แต่ถามจริงๆคุณรู้ไหมคะว่าทำไมต้องฆ่าแชร์คานทำไมต้องถลกหนังแล้วทำไมเด็กไทยทั่วประเทศถึงต้องมาร้องเพลงกันอย่างเมามันขนาดนี้ก็สนุกดีมั้งครับ เชื่อไหมคะว่าเพลงที่เราเต้นกันขำๆเนี่ยเบื้องหลังมันคือ Social Engineering หรือวิศวกรรมสังคมระดับโลกเลยนะมีต้นกำเนิดมาจากมิตรภาพของสองตำนานชาวอังกฤษและนิยายรางวัลโนเบลที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างพลเมืองค่ะฮะจากเพลงรอบกองไฟเนี่ยนะใช่ค่ะวันนี้ Zero to Know จะพาคุณไปไขปริศนาว่าทำไมลูกเสือไทยถึงต้องเป็นเมาคลีและความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับอาเคล่ากับแกรนฮาวนะคะ โอ้โหเปิดมาขนาดนี้ใครเคยเป็นลูกเสือสำรองคอมเมนต์รายงานตัวมาเลยครับแล้วไปรู้พร้อมกันเลยโอเคเริ่มเลยนะผมสงสัยมานานแล้วครับลูกเสือเนี่ยก่อตั้งโดยลอร์ดเบเดนพาวเวลหรือ BP ใช่ไหมแล้วเมาคลีมาเกี่ยวอะไรด้วย BP แกไปเดินป่าแล้วเจอเด็กถูกหมาป่าเลี้ยงจริงๆเหรอครับไม่ขนาดนั้นค่ะคุณ เรื่องจริงมันเริ่มในปี 1907 ตอนที่ BP ก่อตั้งลูกเสือหรือ Boy Scout ขึ้นมา ตอนนั้นฮิตระเบิดมากในอังกฤษเลยนะคะ แต่ปัญหาก็คือกิจกรรมมันโหดไปสำหรับเด็กเล็กค่ะ อ๋อนึกภาพออกครับให้เด็ก8 ขวบไปแบกเป้เดินป่าฝึกรบแบบทหารคงร้องไห้กลับบ้านแน่ถูกต้องค่ะ แต่เด็กๆ พวกนั้นเขาก็อยากเล่นด้วยไง BP เลยคิดจะตั้งกองลูกเสือรุ่นเล็กขึ้นมาในปี 1916 ที่เรียกว่า Wolf Cubs ค่ะ แต่แกไม่อยากใช้ระบบทหารจ๋าเลย แกอยากได้ธีมหรือสตอรี่ที่เด็กๆ จะอินได้ง่ายๆ ค่ะ ๆแล้วธีมนั้นก็คือ The Jungle Book หรือเมาคลีลูกหมาป่านั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นจุดพีค เพราะ BP ไม่ได้ไปก๊อปงานใครมานะ แต่เขาเป็นเพื่อนซีกับเจ้าของบทประพันธ์เลย นั่นคือรัดหยาดคิปลิงหรือรัดหยาดคิปลิง เฮ้ยจริงดิผู้ก่อตั้งลูกเสือโลกกับนักเขียนรางวัลโนเบลเป็นเพื่อนกันเหรอซีย่ำปึกเลยค่ะ พวกเขาเคยพบกันในอินเดียตั้งแต่ทศวรรษ 1880 เลยนะคะ BP ขออนุญาตคิปลิงตรงๆเลยว่า ขอยืมจักรวาลเมาคลีมาใช้ฝึกเด็กๆหน่อยนะ ซึ่งคิปลิงก็โอเคเลย ส่งต้นฉบับกลับมาไม่มีแก้ไขอะไรเลยด้วย ดังนั้นในปี 1916 หนังสือคู่มือ The Wolf Cubs Handbook จึงถือกำเนิดขึ้น โดยมีเมาคลีเป็นตัวเอกในการดำเนินเรื่องค่ะ มินหนาละครับ เราถึงถูกเรียกว่าลูกเสือสำรอง ภาษาอังกฤษคือ Wolf Cubs หรือลูกหมาป่านั่นเอง ผมก็งงตั้งนานว่าทำไมลูกเสือที่เป็นไทเกอร์หรือไลออนถึงกลายเป็นหมาป่าอย่าง Wolf ที่แท้มันมาจากนิยายเรื่องนี้นี่เอง ใช่ค่ะ ปรัชญาคือเด็กๆ เปรียบเสมือนลูกหมาป่าที่ต้องเรียนรู้กฎแห่งป่า เพื่อจะเติบโตไปเป็นหมาป่าที่แข็งแกร่ง หรือลูกเสือสามัญในอนาคตค่ะ ทีนี้มาเรื่องชื่อตัวละครบ้างนะ ผมจำได้แม่นเลย เวลาครูเดินเข้ามา เราต้องตะโกนเรียกครูว่าอาเคล่าตอนเด็กๆ ผมนึกว่าแปลว่าสวัสดีนะนั่น ไม่ใช่ค่ะ อาเคล่าในนิยายคือจ่าฝูงหมาป่าที่สง่างามและทรงภูมิปัญญา คอยปกครองฝูงหมาป่าซีโอนีค่ะ อ๋อ มินหนาล่ะ ครูผู้กำกับลูกเสือเลยต้องแทนตัวเองว่าอาเคล่าเพื่อเป็นหัวหน้าฝูง ถูกต้องค่ะ แล้วไม่ได้มีแค่อาเคล่านะคะ ในระบบลูกเสือสำรองสากลรวมถึงของไทยเราด้วยตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับ ก็เอาชื่อมาจากสัตว์ในเรื่องเหมือนกันค่ะ เช่น บาลู เจ้าหมีเท่าใจดี ผู้สอนกฎแห่งป่าให้กับเมาคลี ก็คือครูที่คอยสอนวิชาการ ส่วนบาคิราหรือเสือดำจอมปราดเปรียว ผู้ปกป้องเมาคลี ก็คือครูที่สอนเรื่องทักษะร่างกายหรือความคล่องตัวค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วเจ้าคา งูเหลือมยักษ์ล่ะ มีไหมครับ ในบางประเทศมีใช้นะคะ แต่หลักๆจะเป็นอาเคล่า บาลู บาคิรานี่แหละค่ะ คือ BP เขาฉลาดมาก เขาใช้นิสัยของสัตว์พวกนี้มาเป็นโรโมเดลให้เด็กๆรู้สึกว่า โห ครูเราเท่จัง เป็นเสือดำ เป็นหมาป่า ไม่ใช่แค่ครูถือไม้เรียวค่ะ
แล้วอย่างแชร์คานล่ะ เสือโครงตัวร้าย อันนี้พีคสุดเลยค่ะ แชร์คานคือตัวแทนของความชั่วร้าย ความหยิ่งยโส และการไม่เคารพกฎค่ะ ในนิยาย แชร์คานคือเสือที่กินมนุษย์ และทำลายความสงบของป่า ดังนั้นแชร์คานไม่มีตำแหน่งในกองลูกเสือนะคะ แต่เป็นเป้าหมายที่เราต้องกำจัดค่ะ มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะ เมาคลีล่าสัตว์ เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าแช่คานฆ่าแช่คานถลกหนังมันออกมาให้หมด คุณรู้ไหมคะว่า เพลงนี้จริงๆ แล้วทำนองมันมาจากเพลงฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Frère Jacques หรือ Frère Jacques หรือภาษาอังกฤษคือ Are you sleeping ที่ร้องว่า Are you sleeping Are you sleeping Brother John นะคะ เฮ้ย จริงด้วยครับ ทำนองเดียวกันเป๊ะเลย แล้วใครเป็นคนเปลี่ยนเนื้อร้องจากหลวงพี่จรตื่นเถิด ให้กลายเป็นฆ่าเสือถลกหนังได้ละเนี่ย โหดเวอร์ จากข้อมูลที่ค้นมา เพลงนี้น่าจะเป็นการแต่งเนื้อร้องภาษาไทยขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เข้ากับกิจกรรมรอบกองไฟค่ะ แม้จะไม่ระบุชื่อผู้แต่งชัดเจนนะคะ แต่เนื้อหามันตรงกับไคลแม็กซ์ของนิยาย The Jungle Book เป๊กเลยนะคะ ยังไงครับ ในตอนจบของเรื่องเมาคลีวางแผนฆ่าแชร์คานด้วยการต้อนฝูงควายไปเหยียบค่ะ ในเพลงถึงมีท่อนว่ามันฆ่าวัวมันฆ่าควายไงคะ พอกำจัดแชร์คานได้เมาคลีก็ถลกหนังแชร์คานจริงๆ เพื่อเอากลับไปโชว์ที่โขดหินสภาหรือคาซิลร็อกเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไป แต่เป็นเจ้านายของป่าค่ะ โอ้โห ขนลุกเลย แปลว่าไอ้ที่เราเต้นถลกหนังมันออกมาให้หมด พร้อมท่าทางรูดแขนเนี่ย เรากำลังรี-แอคหรือแสดงละครฉากที่เมาคลีประกาศชัยชนะเหนือความชั่วร้ายเหรอเนี่ย ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่เพลงทารุณสัตว์นะคะ แต่มันคือ Victory Song หรือเพลงแห่งชัยชนะของผู้ที่ทำความดีก็คือเมาคลีเหนือผู้ที่ละเมิดกฎก็คือแชร์คานนั่นเองค่ะ นี่แหละกุศโลบายที่ซ่อนอยู่ อีกเรื่องที่คาใจไม่แพ้กัน พิธีเปิดกองลูกเสือสำรอง ที่เราต้องนั่งยองๆทำมือเหมือนหมา แล้วตะโกนว่าแพ็คแพ็คแพ็คนี่มันคืออะไรครับ ภาษาหมาป่าเหรอ ใกล้เคียงค่ะ พิธีนี้เรียกว่า Grand House หรือการโหยหอนครั้งยิ่งใหญ่จำลองมาจากฉากที่ฝูงหมาป่ามารวมตัวกันรอบคาซิลร็อกเพื่อต้อนรับจ่าฝูงอาเคล่าค่ะ แล้วแพ็คคืออะไรครับ คำว่า pack แปลว่าฝูงค่ะ ในต้นฉบับภาษาอังกฤษ เวลาอาเคล่าเขาจะตะโกนว่า pack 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 เพื่อเรียกฝูงให้มารวมตัวกัน แต่พอมาเป็นสำเนียงไทยมันเลยกลายเป็น pack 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 สั้นๆห้วนๆแบบที่เราคุ้นเคยค่ะ อ๋อ แล้วไอ้ที่ร้องว่า จงทำดี จงทำดี จงทำดีเหรอครับ อันนี้มาจากคติพจน์ของลูกเสือสำรองสากลที่ว่า do your best หรือทำดีที่สุดค่ะ ในอังกฤษเขาจะย่อเสียงเป็น dip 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 แล้วเด็กๆจะตอบรับว่า dop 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 ซึ่งย่อมาจาก we will do our best ค่ะ โห ของไทยเราแปลมาตรงตัวเลย จงทำดีคือ do your best นี่เอง ผมเพิ่งรู้ความหมายวันนี้แหละ นึกว่าเป็นคาถาอะไรสักอย่างมาตลอด เห็นไหมคะ ทุกท่าทางทุกคำร้องมันมีความหมายแฝงที่สอนเรื่องระเบียบวินัย การเชื่อฟังผู้นำและความสามัคคีในหมู่คณะ ผ่าน storytelling ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้นค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ ผมมองวิชาลูกเสือเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากที่เคยบ่นว่าร้อนที่เกียจไต่เครื่องแบบ แต่มันคือมรดกทางวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงเด็กไทยเข้ากับเด็กทั่วโลก ผ่านนิทานเรื่องเดียว ใช่ค่ะ The Jungle Book ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนนะคะ แต่ BP ใช้มันเป็น Manual for Life เลยนะคะ คือเมาคลีตัวแทนของเด็กทุกคนที่ต้องเรียนรู้ ส่วนป่าคือสังคมที่เราต้องอยู่ร่วมกัน และแชร์คานก็คืออุปสรรคและความชั่วร้ายที่เราต้องเอาชนะค่ะ และเพลงเมาคลีล่าสัตว์ก็ไม่ได้มีไว้แค่เต้นเอาฮาใน TikTok นะครับ แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า จงกล้าหาญที่จะต่อสู้กับความไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ ดังนั้นครั้งต่อไปถ้าได้ยินเพลงนี้ หรือเห็นน้องๆใส่ชุดลูกเสือสำรอง อย่าเพิ่งมองแค่ว่าเป็นเรื่องตลกนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าพวกเขากำลังสวมบทบาทเป็นลูกหมาป่าผู้กล้าหาญตามรอยตำนานที่มีอายุกว่า 100 ปีค่ะ เอาล่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ